ไปพูดคุยกับคุณกฤษ สุวรรณพิบูลย์ค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลส์จำกัดนะคะสวัสดีค่ะคุณกฤษค่ะสวัสดีครับคุณกฤษครับครับสวัสดีครับคุณวดีคุณพุทธพงศ์ครับค่ะเป็นยังไงคะการเซ็ตเราช่วงนี้ค่ะออกอาการแล้วใช่ไหมครับ มันมีการเปิด rising gap falling gap อะไรเพิ่มไหมคะหรือว่ามีสัญญาณอะไรต้องระมัดระวังค่ะคือปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกว่า Set Index เนี่ยยังพยายามที่จะรักษาการแกว่งตัวในเฟสแรกของกรอบการแกว่งตัวที่ 1,554 ถึง 1,598 จุดความแข็งแกร่งของ Set Index ที่ผ่านมาเนี่ยพยายามที่จะเบรก 1,598 จุดแต่ไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเมื่อไม่สามารถทำได้ก็เลยปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับครับแนวรับอยู่ที่ 1,554 จุดซึ่งแนวรับนี้เนี่ยถ้ารับไม่อยู่จะเริ่มออกอาการอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้า Set Index ไม่สามารถรักษาการปิดตลาดในกรอบการแกว่งตัวที่ 1,554 ถึง 1,598 จุดก็จะทำให้ Set Index เนี่ยปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 จะย้ายลงไปอีกกรอบหนึ่งก็คือกรอบ 1,532 ถึง 1,554 จุดซึ่งในกรอบตรงนี้นี่เองเนี่ยมันมีการเปิด rising gap อีกจุดหนึ่งนะครับที่ 1,546.58 จุดมีขนาดความกว้างของแกปดังกล่าวอยู่ที่ 1.86 จุดที่คาดว่าถ้าหลุด 1,554 เนี่ยโอกาสลงมาปิด rising gap ที่ 1,546.58 จุดเนี่ยก็จะมีนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราเคยเตือนนักลงทุนไปหลายครั้งแล้วว่าคืออย่าเชื่อมั่นว่าการขึ้นของ Set Index เนี่ยจะมีคุณภาพนะครับตราบเท่าที่ rising gap ที่เปิดเอาไว้ที่ผ่านมาของ Set Index เนี่ยยังไม่ได้รับการปิดโดยเฉพาะ rising gap สำคัญที่เราพูดย้ำอยู่เสมอว่าที่ rising gap ที่เปิดไว้ข้างล่างสุดเนี่ยที่ 1,412.82 จุดนั้นเนี่ยมีขนาดความกว้างของแกปที่มากถึง 35.37 จุดซึ่งไม่มีครั้งไหนที่การเปิด rising gap ที่มีขนาดความกว้างมากขนาดนี้ตั้งแต่ดูตลาดมาเนี่ยนะครับไม่มีครั้งไหนเลยครับที่ว่า rising gap ดังกล่าวจะไม่ได้รับการปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเก็งกำไรในระยะสั้นของนักลงทุนเราถึงเตือนว่าในกรอบ 1,554 ถึง 1,598 จุดยังสามารถเล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้แต่ควรลดปริมาณให้น้อยลงปิดตลาด Set Index ปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 จุดเนี่ยควรจะต้องพิจารณาเรื่องการลดพอร์ตละการปิดตลาดของ Set Index เนี่ยถ้าเกิดปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 เนี่ยคือยังไงคงต้องปิดอยู่แล้วแหละฮะในมุมมองเราเพราะเราบอกว่า rising gap มันจะต้องปิดเพราะฉะนั้น Set Index เนี่ยถ้าปิดไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าลงไปปิด rising gap ที่ 1,546.58 จุดแต่ถ้าดู price pattern ของ Set แล้วเนี่ยก็ยังคงมีความแข็งแรงอยู่นะครับเพราะว่าการลงมาของ Set Index เนี่ย Set Index เนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมาเกิดสัญญาณขาย daily weekly monthly ปัจจุบันยังเป็น buy signal อยู่ทวนอีกทีก็ได้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยการแกว่งตัวของ Set Index ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดการขยับจุดทั้ง daily weekly monthly sell signal ขึ้นมาแล้วโดยปัจจุบันเนี่ยจุด daily sell signal ของ Set Index เนี่ยอยู่ที่ 1,504.12 จุดจุด weekly sell signal ของ Set Index เนี่ยอยู่ที่ 1,509.98 จุดและจุด monthly sell signal ของ Set Index อยู่ที่ 1,483.21 จุดนั่นหมายความว่าถ้า Set Index เนี่ยเกิดการปรับตัวลงแล้วหลุด 1,554 จุดเนี่ยลงไปปิด rising gap ที่ 1,546 แล้วเนี่ยถ้า Set Index ปิดตลาดต่ำกว่า 1,504.12 จุดซึ่งเป็นจุด daily sell signal เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์สำคัญอยู่ 2 เหตุการณ์ก็คือ 1. Set Index เนี่ยจากความแข็งแรงที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยจะกลับมาเกิดความอ่อนแอในระยะสั้นจากการเกิด daily sell signal ครั้งใหม่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการกลับมาปิดตลาดต่ำกว่า 1,504.12 จุดของ Set Index ไม่เพียงแต่จะเกิด daily sell signal แต่จะเกิด weekly sell signal ครั้งใหม่ด้วยเพราะว่า weekly อยู่ที่ 1,509.98 จุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยจะถูกลดทอนไปทันทีจากการอ่อนแอทั้งในรายวันและรายสัปดาห์ตรงนี้ต้องระวังนะครับก็ณตรงนี้เนี่ยคงต้องดูว่าวันนี้เนี่ย 1,554 จุดซึ่งเป็นแนวรับแข็งแกร่งในกรอบตรงนี้เนี่ยจะสามารถรับได้หรือเปล่าถ้ารับได้ก็ยังคงเล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้ต่อไปแต่ควรลดปริมาณการเล่นลงอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 1,554
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของหุ้นเนี่ยสิ่งที่เราคงจะต้องเตือนต่อไปก็คือว่าแพทเทิร์นของเซ็ตอินเด็กซ์กับแพทเทิร์นของหุ้นหลายๆตัวในเซ็ตอินเด็กซ์ก็มีแพทเทิร์นละไม้คล้ายกันก็คือการรีบาวของเซ็ตอินเด็กซ์ที่ผ่านมาก็ทำให้หุ้นหลายๆตัวโดยเฉพาะหุ้นในเซ็ตร้อยเนี่ยเกิดการเปิด rising gap ด้วยหุ้นประเภทนี้เป็นหุ้นที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงในการลงทุนในรอบนี้นะครับยกตัวอย่างหลายๆตัวเลยก็ได้อย่างเช่น K-Bank เนี่ยอย่าง K-Bank เนี่ยแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่มี performance ที่ค่อนข้างดีนะครับเกิดสัญญาณซื้อก็จริงแต่ว่าณตรงนี้เป็นหุ้นที่ควรจะต้องเริ่มระมัดระวังนะครับเพราะว่าการขึ้นของ K-Bank ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันมีการเปิด rising gap อยู่เหมือนกันนะครับ rising gap ของ K-Bank อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่177.50 ครับตรงนี้ก็ยังคงต้องระวังว่าการปรับฐานของเซ็ตอินเด็กซ์รอบนี้เนี่ยถ้าจะลงไปปิด rising gap หุ้นหลายๆตัวในเซ็ตร้อยเนี่ยพิจารณาดูนะครับถ้าเกิดเห็นการเปิด rising gap หุ้นพวกนี้ต้องระวังครับแต่ก็จะมีหุ้นที่น่าสนใจในการเล่นเก็งกำไรระยะสั้นแล้วก็น่าจะสวนทางกับตลาดได้นั่นก็คือหุ้นที่ไม่มีการเปิด rising gap เกิดสัญญาณซื้อแล้วก็มีการเปิด falling gap ไว้ก่อนหน้านั้นด้วยอย่างที่ยกตัวอย่างณตอนนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตัว BJCHI ถ้าเปิด price pattern แล้วก็ price pattern เนี่ยเกิดสัญญาณซื้อนะครับไม่เล่นข้างล่างไม่มี rising gap แล้วก็มี falling gap เปิดไว้ถ้าเห็นแรกๆเลยก็จะอยู่ที่ 5.85 บาทหุ้นอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นหลบภัยในช่วงของตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะปิดตลาดหลุด 1,554 จุดครับตัวไหน